Internal organs. Brain. สมอง Brain. สมอง Heart. หัวใจ Heart. หัวใจ Lungs. ปอด Lungs. ปอด Stomach. กระเพาะอาหาร Stomach. กระเพาะอาหาร Liver. ตับ Liver. ตับ Kidneys. ไต Kidneys. ไต Intestines. ลำไส้ Intestines. ลำไส้ Pancreas. ตับอ่อน Pancreas. ตับอ่อน Bladder. กระเพาะปัสสาวะ Bladder. กระเพาะปัสสาวะ Gallbladder. ถุงน้ำดี Gallbladder. ถุงน้ำดี Appendix. ไส้ติ่ง Appendix. ไส้ติ่ง Diaphragm. กระบังลม Diaphragm. กระบังลม Spleen. ม้าม Spleen. ม้าม Rectum. ไส้ตรง Rectum. ไส้ตรง Ureter. ท่อไต Ureter. ท่อไต Adrenal glands. ต่อมหมวกไต Adrenal glands. ต่อมหมวกไต Bones. กระดูก Bones. กระดูก Skeleton. โครงกระดูก Skeleton. โครงกระดูก Spine. กระดูกสันหลัง Spine. กระดูกสันหลัง Skull. กะโหลกศีรษะ Skull. กะโหลกศีรษะ Muscles. กล้ามเนื้อ Muscles. กล้ามเนื้อ Esophagus. หลอดอาหาร Esophagus. หลอดอาหาร Trachea. หลอดลม Trachea. หลอดลม Veins. เส้นเลือดดำ Veins. เส้นเลือดดำ Arteries. เส้นเลือดแดง Arteries. เส้นเลือดแดง Blood. เลือด Blood. เลือด Red blood cells. เซลล์เม็ดเลือดแดง Red blood cells. เซลล์เม็ดเลือดแดง White blood cells. เซลล์เม็ดเลือดขาว White blood cells. เซลล์เม็ดเลือดขาว Nerves. เส้นประสาท Nerves. เส้นประสาท
eyeball, ลูกตา eyeball, ลูกตา Are you ready?